พระองค์เป็นแห่งตาราชเมธีเป็นกษัตริย์องค์ที่ปดีประดับวงจักรีวิทยาศาสตร์สมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์พระทรงปรีชาพระศกนิกรของไทยทั่วลาสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณบัดนี้สิได้เก่ารัตนาทุนกระหม่อมโสภาพรพิษประสิทธิ์ศรีวัฒนาสิริพนาวดีเยาวชน